ผู้ชมจริงๆวันนี้นะครับเป็นวันหยุดของร้านนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวตอนนี้มีรอคิวกันแล้วนะครับหน้าร้านประมาณ2-3คิวแล้วนะครับโหโชคดีมากเลยนะครับวันนี้นะครับเป็นวันหยุดของร้านนะครับแต่ว่าเราเปิดให้บริการไงเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะครับนี่เลยภายในร้านนะครับมี15โต๊ะครับตอนนี้ก็นั่งกันแบบว่าแน่นๆเลยนะครับนี่ตรงนี้ก็8โต๊ะนะครับ7 9 10 11 12 13 14 15โต๊ะนี่ตอนนี้รอคิวแล้วนะครับถ้าอยากมาลองชิมนะครับพิกัดมาเลยครับก๋วยเตี๋ยวเรือต่อคิวนะอยู่กลางซอยนะทางไปตลาดน้ำคลองรัดมะยมนะจ๊ะลองมาชิมกันได้นะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวเรือแบบ